สวัสดีครับวันนี้พบกับเภสัชกรมาวินนะครับกับวันนี้นะครับผมจะมาบอกว่าสัญญาณเตือนภัยนะครับถ้าคุณกินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักแล้วคุณพบอาการอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะเป็นสัญญาณเตือนนะว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่คุณรับประทานนะครับอาจจะมีการปลอมปนนะครับพวกยาหรือสารต้องห้ามต่างๆเรามาดูกันนะครับว่าสัญญาณอะไรบ้างที่เตือนนะครับสัญญาณข้อที่1ก็คือเรากินแล้วนะครับอุจจาระเรานะครับออกมาเป็นเหมือนน้ำมันคล้ายกับน้ำมันที่เป็นน้ำพริกเผานะครับนั่นหมายความว่าเป็นสัญญาณเตือนนะว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนั้นอาจจะมีการปลอมปนยาตัวหนึ่งนะครับเพราะว่ายาตัวนี้มันถูกขึ้นทะเบียนเป็นยาอันตรายนะครับในปัจจุบันนะครับสัญญาณเตือนข้อที่2ก็คือกินแล้วรู้สึกถ่ายบ่อยกินแล้วรู้สึกทำไมเราถ่ายบ่อยจังแป๊บก็ถ่ายแป๊บก็ถ่ายอะไรประมาณนี้นะครับมันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกมากเลยนะเป็นคงแบบกินแค่เม็ด2เม็ดนี่จะทำให้เราถ่ายบ่อยได้มากขนาดนั้นคงเป็นไปไม่ได้ถูกไหมขนาดผมกินผักผลไม้เป็นแบบจานๆอย่างเงี้ยยังไม่ได้ถ่ายบ่อยมากเป็นพิเศษนะครับนั่นหมายความว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอาจจะมีการปลอมปนยากระตุ้นให้เกิดการถ่ายนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นอันตรายมากๆเลยนะครับสัญญาณที่3ก็คือกินแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยหัวใจทำไมเต้นแรงจังเต้นเร็วผิดปกติรู้สึกว่าความดันเราสูงขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นสัญญาณอันตรายที่อันตรายมากๆนะครับว่าอาจจะมีการปลอมปนยาต้องห้ามนะครับอันนี้นะต้องระวังนะครับข้อที่4ก็คือกินแล้วรู้สึกเบื่ออาหารไม่อยากอาหารเห็นพิซซ่ารู้สึกอร่อยหรอเห็นไอศครีมแต่รู้สึกว่าอร่อยหรอแบบไม่อยากเลยแบบรู้สึกง่อยเงียนงงงิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับนั่นหมายความว่ามีการปลอมปนนะครับพวกยาที่ใช้ในการรักษาโรคภาวะซึมเศร้านะครับซึ่งก็เป็นอันตรายอีกนะครับถ้าเรากินประจำกินทุกวันนะครับอันตรายมากๆเลยนะครับ5กินแล้วรู้สึกว่าฉี่บ่อยจังฉี่บ่อยมากๆเลยแบบแทนที่เราก็ไม่ได้กินน้ำเยอะนะครับเป็นอะไรที่แบบผิดปกติมากๆนะครับก็อาจจะมีการปลอมปนพวกเขาเรียกว่ายาลดความดันอันนี้ก็เป็นอันตรายมากๆเลยนะครับควรระวังนะครับอันที่6ก็คือกินแล้วรู้สึกหลับสนิทหลับง่ายหลับกินปุ๊บแล้วรู้สึกหลับง่วงนอนนั่นหมายความว่ายาตัวนี้มีการปลอมปนนะครับพวกยานอนหลับอยู่ด้วยอันนี้ก็เป็นสัญญาณคร่าวๆนะครับที่มักผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เล่นไม่ซื่อมักจะมีการปลอมปนยากลุ่มต่างๆเหล่านี้อยู่ด้วยนะครับถ้ามีลักษณะอาการดังต่อไปนี้ที่ผมได้กล่าวไว้นะครับคุณต้องมีต่อมสะกิดใจนะว่าแบบมันน่าจะปลอมปนนะมันไม่ใช่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแล้วแหละมันน่าจะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรก็ไม่รู้แหละที่คุณจะต้องระวังแล้วอันตรายมากทางได้ดีถ้าเกิดอาการเหล่านี้นะครับควรหยุดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเหล่านั้นทันทีนะครับอย่างน้อยๆก็ไปแจ้งทางอย.หรือไม่ก็ลองคุยกับเภสัชกรใกล้บ้านหรือแพทย์ใกล้บ้านคุณนะครับอย่างน้อยๆให้เขาช่วยเป็นแรงสนับสนุนช่วยในการตรวจสอบผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเหล่านี้อีกทีนึงนะครับถ้าชอบวิดีโอชุดนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับวันนี้ลาตัวไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย